ใหม่โอวัลตินสีขาวหอมอร่อยต้องลองมาม่าโอเคเส้นหนานุ่มอร่อยเหนียวแน่นปิดเพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรกน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงนี่อย่าบอกนะว่ามึงอยู่ที่นี่ตั้งแต่สอบเสร็จเมื่อวานกลับห้องไปก็เบื่อเลยออกมาเดินเล่นพอคิดได้ว่าปีหน้าคงไม่ค่อยได้กลับมาห้องนี้แล้วอะเลยว่าจะมาลาซะหน่อยแล้วพี่อะกูไปเลี้ยงส่งรุ่นพี่สารวัตรนักเรียนที่จะจบม.6อะเพิ่งเสร็จเนี่ยตอนแรกจะเก็บของกลับบ้านแล้วแหละแต่ว่านึกออกได้ว่าลืมของไว้ที่เนี่ยนี่เหรอเห็นมันตกไปที่พื้นอะขอบใจมันผ่านมาปีนึงแล้วโคตรไม่น่าเชื่อเลยเนาะคิดถึงตัวเองตอนนั้นอะโคตรงี่เง่าเลยว่ะ ไม่รู้จะอยากเข้าคลาสกีอะไรขนาดนั้นกูแหละที่งี่เง่ากูยังตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าสิ่งที่กูทำลงไปกูทำไปทำไมพี่คิดเหมือนผมปะก่อนเป็นเด็กกิฟต์ตอนนั้นเรารู้สึกว่าชีวิตมันง่ายกว่านี้ไม่สงสัยไม่ตั้งคำถามกับความคิดตัวเองอย่าเสียใจกับเรื่องแบบนี้เลยในวันที่พวกเธอรู้สึกว่าโลกใบนี้มีแต่ปัญหานั่นแปลว่าพวกเธอกำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่ถึงจุดหนึ่งเราต่างต้องเรียนรู้กันหมดนั่นแหละว่าโลกมันไม่ได้มอบชีวิตที่มีความสุขให้กับใครง่ายๆนี่เธอคือใครอะทำไมยังติดเข็มกิฟต์อย่าปล่อยให้ศักยภาพครูปอมครอบงำพวกเธอสองคนได้ขนาดนี้สิเราสามคนจะต้องอยู่ในชีวิตของกันและกันไปอีกนานทีนี้นึกให้ออกได้แล้วนะว่าฉันคือใครแบบนี้เราจะเอาไงกันต่อวะตอนนี้ทางกระทรวงยอมประกาศเลื่อนการสอบออกไปแล้วแต่สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเราต้องยื่นข้อเรียกร้องต่อกระทรวงให้ทำลาย Nix ATX ให้หมดและห้ามนำมาใช้กับเด็กๆอีกหมายความว่าไงวะตกลงนี่เราจะไม่ปล่อยขึ้นเสียงที่เราทำกันมาแล้วเหรอวะคือถ้าสถานการณ์มันบีบบังคับให้เราต้องทำเนี่ยกูก็ยอมเว้ยแต่ตอนนี้อะไรๆมันก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราเลือกทางที่มันปลอดภัยไว้ก่อนด้วยการปณีประนอมกับกระทรวงเนี่ยนะนี่ตกลงพวกมึงอยากให้ผลลัพธ์ของการต่อสู้นี้ไปจบตรงไหนกันแน่วะแค่กำจัดคนร้ายอย่างผอ.สุพจน์โดยที่ไม่รู้ว่าในอนาคตระบบเหี้ยของกระทรวงเนี่ยมันจะสร้างคนแบบนี้ขึ้นมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยนะหรือพวกมึงอยากจะปฏิวัตินี่นนท์แล้วมึงจะแน่ใจได้ยังไงว่าการปฏิวัติแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยมันจะไม่ทำให้ทุกอย่างแย่ไปกว่าเดิมอ่ะไอ้แปงมึงว่าไงกูอย่างนี้แล้วนะเวฟพ่อกูบอกว่ากระทรวงกำลังส่งคนไปที่นั่นมึงมีเวลาครึ่งชั่วโมงนะตอนนี้เวฟมันอยู่ที่โกดังของผอ.มันจะดึงข้อมูลสำคัญของผอ.มาให้พวกเราให้มากที่สุดทั้งเรื่องสูตรการรักษาการพัฒนาคลาสกิฟต์ก่อนที่กระทรวงจะเอาข้อมูลพวกนั้นไปดีอย่างนั้นข้อมูลพวกนั้นน่ะก็ทำให้เรามีอำนาจต่อรองกับกระทรวงตอนแรกกูก็นึกว่าเด็กอย่างพวกมึงจะเป็นนักปฏิวัติ
แล้วตกลงศักยภาพของเธอคือการเดินทางข้ามเวลาจริงๆหรอ แล้วตอนนี้ที่เธอคุยกับพวกเราอยู่ ก็คือเธอจากอนาคตใช่ไหม ใช่ จริงๆ แล้วกว่าศักยภาพของฉันจะตื่นและใช้งานได้แบบนี้ ก็อีกหลาย10 ปีข้างหน้า ถึงแม้ว่าผอ.สุพจน์จะเคยบอกว่า เด็กกิฟต้องพัฒนาศักยภาพให้ถึงขีดจำกัด ภายในชั้นมัธยม แต่ความจริงคือหลักสูตรของเขาใช้ไม่ได้ผลกับฉัน แล้วพอฉันได้เรียนรู้และเข้าใจถึงศักยภาพของตัวเองอย่างถ่องแท้ ฉันก็ไม่ลังเลใจเลย ที่จะใช้มันทำลายบุคคลที่เป็นตัวการทำให้ชีวิตของเด็กรุ่นใหม่ๆต้องเจอกับหายนะ ในโลกอนาคตที่ผอ.สุพจน์ควบคุมทุกคนด้วยไวรัส มีเด็กกิฟบางคนลุกขึ้นต่อต้าน บางคนเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เพราะไม่ได้รับยารักษา พวกเธอพอจินตนาการออกไหม ว่าพอมีกิฟเต้สคูลเกิดขึ้นสัก10 ปี ประเทศของเราจะเป็นยังไง ในโลกที่ผู้มีศักยภาพพิเศษ มีทั้งอภิสิทธิ์และก็ความเหนือกว่า ได้อยู่ในตำแหน่งสำคัญของประเทศ ในขณะที่คนทั่วไปถูกกดให้เป็นชนชั้นแรงงาน พวกเขาก็เลยมองเราเป็นศัตรู แล้วก็เห็นด้วยกับผอ.สุพจน์ที่จะต้องควบคุมพวกเราไว้ด้วย NICS-88 ก็เลยไม่มีใครอยากจะพัฒนาวัคซีนขึ้นมารักษา หรือถ้ามีใครทำผอ.สุพจน์ก็ใช้อำนาจควบคุมและจัดการกับคนคนนั้น ยิ่งนับวันอำนาจของผอ.สุพจน์ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นด้วยระบบที่เขาสร้างขึ้น เขาแบ่งแยกผู้คนออกจากกัน ปลุกปั่นให้ทุกคนเกลียดชังกันเอง ยิ่งเวลาผ่านไปทุกคนก็ลืมหมดแล้วว่าศัตรูที่แท้จริงคือใคร ฉันเลยต้องย้อนเวลากลับมาเพื่อขัดขวางไม่ให้แผนการเขาสำเร็จตั้งแต่วันนี้ เกรซศักยภาพเธอมันเจ๋งว่ะ ฟังดูเหมือนเจ๋งมากก็จริง แต่ผลข้างเคียงของมันก็สูงมาก ทุกครั้งที่ฉันใช้มัน ร่างกายของฉันในอนาคต ก็จะอ่อนแอและทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว แถมเวลาที่ย้อนกลับมาได้ ก็มีอยู่จำกัด และยังต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมของร่างกายในอดีตด้วย ฉันไม่สามารถเดินทางย้อนเวลากลับไปก่อนที่เซลล์กิฟต์จะถูกกระตุ้นได้ ฉันก็เลยต้องวางแผนอย่างรัดกุม ว่ากลับมาในช่วงเวลาไหนถึงจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุด โดยมีเป้าหมายสำคัญ2 ข้อ 1 ก็คือไม่ให้ผอ.จัดสอบได้ และ2 คือการทำให้วิธีรักษาไวรัสเปิดเผย เพื่อจะได้ปกป้องชีวิตของพวกเราที่ติดไวรัสอยู่ในอนาคต รวมถึงพวกเธอ2 คนด้วย แรกสุดฉันเลือกย้อนกลับไปวันที่มีการเจาะเลือดตรวจร่างกาย เพราะคิดว่าถ้าสามารถยับยั้งการแพร่ไวรัสให้เราได้ตั้งแต่วันนั้น ก็น่าจะมีโอกาสทำภารกิจได้สำเร็จมากที่สุด แต่เพราะว่าตอนนั้นคลาสกิฟต์เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่กี่สัปดาห์ ตัวฉันยังได้รับการฝึกฝนไม่มากพอทำให้กลับมาใช้ร่างตัวเองได้ไม่กี่วินาที พอให้เซฟตัวเองได้เท่านั้นแต่ช่วยคนอื่นไม่ได้ จากนั้นฉันก็หาช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ร่างกายของฉันพร้อมมากพอ ฉันก็เลยเลือกย้อนกลับมาในวันนั้น วันที่ฉันสามารถช่วยพี่แปงจากกระทรวง แล้วก็บอกใบ้ให้เธอทั้ง2 คนไปสืบวิธีรักษาที่ผอ.สุพจน์ปกปิดไว้ แต่นั่นก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนอนาคตได้อยู่ดี ฉันต้องเดินทางมาอีกหลายครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า แก้ปัญหาได้ครั้งหนึ่งก็เจอปัญหาเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งอายุไขของฉันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแต่ฉันก็ยังหยุดสู้ไม่ได้ โชคดีว่าเวลาอยู่ข้างเรา เพราะในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จแล้วในวันนี้ จากนี้ไปฉันคงไม่จำเป็นที่ต้องย้อนกลับมาที่นี่อีกแล้วไทม์ไม่ว่าอีกกี่ปีจะผ่านไป เธอก็ยังจะเป็นเธอ เธอยังคงมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต และเธอจะทำมันสำเร็จ ส่วนพี่เติร์ดพี่รู้ไหมว่าต่อไปพี่จะนิสัยดีขึ้นมาก แต่ฉันก็แอบคิดถึงพี่ในช่วงเวลานี้มากกว่า แต่ไม่ว่ายังไงฉันขอให้พวกเธอ2 คนเชื่อมั่นในเส้นทางที่พวกเธอเลือก อย่ากังวลกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว มองไปที่วันข้างหน้า และหาความหวังจากมันซะ ถือว่าเป็นคำอวยพรจากเพื่อนในอนาคตละกัน แสดงว่าตอนนี้เรื่องมันจบลงแล้วใช่ไหม ยังหรอก ฉันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องท
แต่ถ้าฉันทำมันได้ มันก็จะจบจริงๆ เคเวฟมึงรีบหลบออกจากที่นั่นก่อนนะ คนของกระทรวงจะถึงที่นั่นแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เวฟบอกว่าข้อมูลของพอถูกลบไปหมดแล้ว นี่ผอรู้ทันแล้วก็ลบข้อมูลทิ้งหมดเลยเหรอ ไม่ใช่หรอก พอสุพจน์ไม่เคยคิดว่าตัวเองแพ้ เขาไม่ใช่คนที่ลบทุกอย่างออกไปหรอก แต่ข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในห้องแลบอยู่ที่ตัวฉัน พี่แปง เราต้องคุยกัน ถึงเรื่องที่ว่าเราจะยังไงต่อจากนี้ ฉันรู้ว่าตอนนี้พี่มีทางเลือกอยู่2 ทาง ซึ่งพี่ก็ลังเลมันทั้งคู่ แต่ฉันมีหนทางที่ดีกว่าจะมาบอก และนี่คือทางที่ดีที่สุด เธอหมายความว่ายังไง พี่ต้องทำอะไร ในเมื่อเราได้รับชัยชนะมาแล้ว แล้วก็ควรฉวยโอกาสนี้ปฏิวัติเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคน นี่เธอหมายความว่า ให้ปล่อยขึ้นเสียงตามที่พี่ชานนท์บอก งั้นเหรอ ไม่ใช่ การทำแบบนั้นจะยิ่งทำให้สังคมเต็มไปด้วยการกดขี่และความเหลื่อมล้ำ ดังนั้นพี่ต้องไปเจรจากับทางกระทรวง แต่ไม่ใช่การประนีประนอมกับพวกเขา พี่ต้องใช้ศักยภาพไปสั่งให้พวกเขายกเลิกการสอบคลาสกิฟต์และทำลายนวัตกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคลาสกิฟต์ซะ พี่ต้องทำลายคลื่นเสียงนั่น พี่ต้องทำลายให้หมด พี่ต้องทำให้ประเทศของเราไม่มีการสร้างเด็กกิฟเพิ่มขึ้นอีกต่อไป แป้งประเด็นนี้เราคุยกันจบไปแล้ว ว่าการมีศักยภาพพิเศษ มันดีกับสังคมมากกว่าไม่มีนะเว้ย เรามอบทางเลือกให้กับสังคมได้ แต่เราไม่ควรปิดโอกาสให้กับเด็กบางคนที่อยากมีศักยภาพพิเศษนะเว้ย อย่าลังเล ครั้งหนึ่งพี่เคยเห็นด้วยเหมือนกับฉัน แต่ตอนนี้ความคิดพี่เปลี่ยนแล้ว ไม่ใช่ว่าความเท่าเทียมไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่า คือโอกาส มีเด็กอีกกี่คนที่มีเซลล์คิวอยู่ในสมอง และเขาต้องการจะพัฒนาเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ถ้าพี่ทำตามในสิ่งที่เธอบอก ก็เท่ากับว่าพี่ทำลายความฝันและความคาดหวังของเด็กคนอื่น พี่ทำไม่ได้ มันไม่มีวิธีอื่นแล้วหรอเกรซที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้อะ ไม่มี เว้นก็แต่ อะไร ถ้าพี่จะปล่อยให้มีเด็กกิฟต่อไปไม่ว่าจะด้วยการจัดสอบจากกระทรวง หรือว่าปล่อยคลื่นเสียงด้วยตัวเอง ฉันจะต้องควบคุมคนที่จะสร้างปัญหา ควบคุมยังไง ตอนนี้NICS 88อยู่กับฉัน และข้อมูลยารักษาก็อยู่ที่ฉัน นี่มันจะบ้าเกินไปอย่างแล้วนะ เลือกเอา พี่จะหยุดคลาสกิฟต์หรือต่อไปพี่จะให้ฉันใช้ไวรัส ว่ายังไง สรุปได้คำตอบหรือยัง